성경 말씀 이사야 51장 읽겠습니다. จะขออ่านในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่51นะครับ 1절부터 11절 말씀까지 읽겠습니다. จะขออ่านตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่11นะครับอิสยาห์บทที่51ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่11จงฟังเราสิเจ้าทั้งหลายผู้ขวนขวายหาการช่วยกู้เจ้าผู้แสวงพระเจ้าจงมองดูหินซึ่งได้ทรงสกัดตัวเจ้ามาและจงมองดูบ่อหินซึ่งทรงขุดเอาตัวเจ้าทั้งหลายมาจงมองอับราฮัมบรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลายและดูซาราผู้คลอดเจ้าเพราะเมื่อมีเขาอยู่แต่คนเดียวเราได้ร้องเรียกเขาและเราอวยพรเขาและกระทำให้เป็นคนมากมายเพราะว่าพระเจ้าทรงเล้าโลมซิโยนพระองค์จะทรงเล้าโลมที่ทิ้งล้างทั้งสิ้นของเธอและจะทำให้ถิ่นทุรกันดารของเธอเหมือนสวนเอเดนและทะเลทรายของเธอเหมือนอุทยานของพระเจ้าจะพบความชื่นบานและความยินดีในเธอทั้งการโมทนาและเสียงเพลงชนชาติของเราเอ๋ยจงฟังเสียงของเราชาติของเราเอ๋ยจงเงี่ยหูฟังเราเพราะพระธรรมก็จะออกไปจากเราและความยุติธรรมจะออกไปเป็นความสว่างของชนชาติทั้งหลายการช่วยกู้ของเราใกล้เข้ามาโดยเร็วและความรอดของเราได้ออกไปแล้วแขนของเราจะปกครองชนชาติทั้งหลายแผ่นดินชายทะเลรอคอยเราและเขาหวังคอยกำลังแขนของเราจงแหงนตาดูฟ้าสวรรค์และมองดูโลกเบื้องล่างเพราะว่าฟ้าสวรรค์จะสูญสิ้นไปเหมือนควันและแผ่นดินโลกจะร่อยหลอไปเหมือนอย่างเสื้อผ้าและเขาทั้งหลายผู้อาศัยอยู่ในนั้นจะตายไปเหมือนริ้นแต่ความรอดของเราจะอยู่เป็นนิจและการช่วยกู้ของเราจะไม่สิ้นสุดเลยจงฟังเราเจ้าทั้งหลายผู้รู้ถึงความชอบธรรมชนชาติซึ่งพระธรรมของเราอยู่ในใจอย่ากลัวการตำหนิของมนุษย์และอย่าวิตกต่อการกล่าวหยาบช้าของเขาเพราะว่าตัวแมลงจะกินเขาเหมือนกินเสื้อผ้าและตัวหนอนจะกินเขาเหมือนกินขนแกะแต่การช่วยกู้ของเราจะอยู่เป็นนิจและความรอดของเราจะอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ข้าแต่พระกรของพระเจ้าจงตื่นเถิดตื่นเถิดจงสวมกำลังจงตื่นอย่างสมัยเก่าก่อนในชั่วชาติพันธุ์ที่นานมาแล้วท่านไม่ใช่หรือที่ทอนลาหับเป็นชิ้นๆและแทงมังกรทะลุท่านไม่ใช่หรือที่ทำให้ทะเลแห้งไปคือน้ำของมหาสมุทรใหญ่ด้วยซึ่งทำที่ลึกของทะเลให้เป็นหนทางเพื่อให้ผู้ที่ได้ไถ่ไว้แล้วเดินผ่านไปและผู้ที่ไถ่ไว้แล้วของพระเจ้าจะกลับและร้องเพลงมาซิโยนความชื่นบานเป็นนิจจะอยู่บนศีรษะของเขาเขาจะได้รับความชื่นบานและความยินดีความโศกเศร้าและการถอนหายใจจะหนีไปเสีย이 세상을 어지럽게 하는 것들이 서너 가지가 있다고 그랬습니다. ในพระคัมภีร์ได้บอกว่ามีอยู่3สิ่งครับที่จะทำให้โลกใบนี้สั่นสะเทือนไปได้ 이 세상을 혼돈시키는 것들이죠. ก็จะมีสิ่งที่ทำให้โลกนี้สั่นสะเทือนครับ 이제 종이 임금된 것들 การที่พวกคนใช้ได้กลายเป็นกษัตริย์ 그런 것들이 이 세상을 막 어지럽게 한다는 거죠. ก็คือจะทำให้โลกใบนี้วุ่นวายครับ 또 이제 굶어 죽어야 될 사람인데 배부르니까 แต่คนที่จริงๆแล้วจะต้องอดตายครับแต่ว่ากับอิ่ม 배부르니까 보이는 게 없죠. พออิ่มแล้วครับก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย 그리고 꺼리낌을 받았던 계집아이가 시집간 거. หรือว่าสาวใช้ครับที่ได้แต่งงาน 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 버려져야 될 사람인데 เป็นคนที่จะต้องถูกทอดทิ้ง 남편을 잘 만나가지고 แต่ว่าได้เจอกับสามีที่ดี 근심 걱정 없이 살다가 보니까 แล้วพอใช้ชีวิตโดยไม่มีความกังวลอะไร 자기 어떤 모습을 잊어버린 거죠. ก็เลยลืมตัวตนของตัวเองไปครับ 그러면서 교만하게 살아갈 때가 있죠. แล้วก็มีตอนที่เขาใช้ชีวิตอย่างเย่อหยิ่งบนโลกใบ 이 นี้ 세상에 돈 없는 사람들이 บนโลกใบนี้ครับคนที่ไม่มีเงิน 갑자기 부자가 되면요. แล้วอยู่ดีๆถ้าเขากลายเป็นคนร่ำรวยนะครับ 척 거만하게 되죠. ก็จะเย่อหยิ่งมาก 그러면서 자기가 무슨 왕이 된 것처럼 막 거만하게 사는 경우가 많습니다. ๆแล้วก็จะมีกรณีที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเย่อหยิ่งเหมือนกับว่าตัวเองได้กลายเป็นพระราชาครับ 자기의 어떤 본 모습을 잊어버린 거죠. หมายความว่าเขาลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไป 우리 인간들이 가장
더럽고 악한 것이 뭔지를 잘 몰라요. มนุษย์เราไม่ค่อยรู้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายที่สุด 우리 인간들은 뭐 간음하고 살인하고 도둑질하고 뭐 이렇게 사는 것을 더러운 것이라고 생각하는 경우가 많은데 มนุษย์เราก็จะคิดว่าการล่วงประเวณีการฆ่าคนการขโมยจะเป็นสิ่งที่สกปรกครับ 그런 것도 물론 더러운 거지만 แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็สกปรก 진짜 더러운 것은 แต่สิ่งที่สกปรกจริง ๆ ก็คือ 자기 모습을 잊어버린 거예요. การลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองครับ 자기가 얼마나 더러운지를 잘 모르고요. ไม่รู้ว่าตัวเองสกปรกแค่ไหน 조금 뭐 불우이웃을 도왔다, 다른 사람을 좀 도왔다. ถ้าเกิดว่าช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ยากไร้หรือว่าช่วยคนอื่นนิดหน่อย 그런 것 좀 했다고 이제 자기를 왕처럼 생각을 하는 거죠. ได้ทำอะไรแบบนี้นิดหน่อยครับ แต่กลับคิดเหมือนกับว่าตัวเองเป็นกษัตริย์ 그것이 진짜 더러운 마음인데 จริงๆแล้วเป็นจิตใจที่สกปรกมากครับ 그게 더러운지를 잘 모르는 거죠. แต่ว่าไม่รู้ว่าคือสิ่งที่สกปรก 우리 인간들은 자기가 본래 얼마나 더럽고 악한지를 전혀 모르는 거죠. มนุษย์เราไม่รู้ค่ะว่าจริง ๆ แล้วโดยแท้จริงแล้วเราสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 근데 어느 날 갑자기 뭐 좋은 대학교 나오고 돈 좀 있고 능력이 있다가 보면 แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรียนหนังสือเก่งมาจากมหาวิทยาลัยดังได้หาเงินได้แล้วก็มีเงินนะครับ 자기가 임금이 된 것처럼 왕처럼 세상을 살아요. ก็คือคิดว่าเหมือนกับตัวเองเป็นพระราชาเป็นกษัตริย์ใช้ชีวิตเหมือนเป็นกษัตริย์ครับ 이 세상의 사람들이 그렇잖아요. คนบนโลกใบนี้เป็นแบบนั้นครับ 자기가 이제 벤츠를 타고 간다. ถ้าสมมติว่าเราขับรถเบนซ์ 앞에 뭐 썩은 차 막 한 30년 된 차 막 이런 거 타고 가는 사람이 길을 막고 있으면 ถ้าเกิดว่าข้างหน้าครับมีรถที่เก่าผุแล้วที่เหมือนขับมา30 ปีอยู่ข้างหน้า 연기를 막 검은 연기를 뿜어대고 แล้วถ้าเกิดว่ามีควันจากทอยเสียเป็นควันดำๆออกมา 크락션을 눌러가지고 비켜달라고 해도 แล้วถ้าเกิดว่ากดแต่ให้บอกให้หลบ 안 비켜줘요. เขาก็จะไม่มันก็จะไม่หลบครับ 그럼 화가 나가지고 แล้วตอนนั้นก็คงจะโมโหมาก 앞으로 막 갑자기 막 이제 쌩을 해가지고 그 앞에 그 가는 차 앞에 딱 세워가지고 ก็จะแซงไปแล้วก็ไปจอดอยู่ข้างหน้าคันนั้น 그 운전수 내리라게 해가지고 그 운전수를 막 주먹으로 치고 막 그러는 사람들이 있어요. แล้วก็บอกให้คนขับรีบลงมาแล้วสุดท้ายไปต่อยคนขับก็มีครับ 돈 좀 있다고 บอกว่าตัวเองมีเงินหน่อย 좋은 차 타고 다닌다고 บอกว่าก็อยากจะบอกว่าตัวเองก็ขับรถที่มันดี 뭐 차 같지도 않는 차를 타고 다니면 사람들이 무시하는 แล้ว 거죠. ก็จะดูถูกคนที่ขับรถที่สภาพมันไม่เหมือนรถนะครับ 자기 본래의 모습은 잊어버리고 ลืมตัวเองตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง 자기가 무슨 왕이 된 것처럼 เหมือนกับว่าตัวเองได้เป็นกษัตริย์ 거만하게 살 때요. แล้วตอนที่ใช้ชีวิตอย่างเย่อหยิ่งครับ 그게 얼마나 더럽고 악한지를 사람들은 모른다는 겁니다. ผู้คนก็จะไม่รู้ครับว่าสิ่งนี้มันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 자, 그래서 오늘 여기 1절에서 무슨 얘기를 했느냐면 แล้วทำให้ในพระคำในวันนี้ครับในข้อที่1ได้ 의를 บอกแบบ 쫓고 นี้ 하나님을 찾는 너희들은 내 말을 들어라 이 말이죠. ได้บอกว่าเจ้าทั้งหลายผู้ขวนขวายหาการช่วยกู้และแสวงหาพระเจ้าได้ให้ฟังคำของเรา 하나님 말씀 한번 들어봐라. ลองฟังพระคำของพระเจ้าดู 너희들이 어떤 자들이었는 줄 아느냐? รู้ไหมว่าพวกเธอคือคนแบบไหน 여기서 너희를 파낸 우묵한 구덩이를 생각해 보라. ในนี้ได้บอกครับว่าจงมองดูบ่อหินซึ่งทรงขุดเอาตัวเจ้าทั้งหลายมา 그게 무슨 말일까요? หมายความว่ายังไงครับ 이 돌 하나가요. หินอันหนึ่งครับ 진짜 더러운 막 시금창 막 더러운 그 구덩이에 버려져 있는 거예요. เหมือนกับว่าเป็นสิ่งสกปรกที่ถูกทิ้งลงไปในรูในบ่อที่มันมีแต่สิ่งสกปรกครับ 근데 거기 들어가 가지고 แต่เราเข้าไปในนั้น 그 돌을 꺼내 가지고 แล้วมีเอาหินออกมา 깨끗이 써서 แล้วก็ล้างให้สะอาด 건축하는데 반석으로 쓴다 할지 기둥으로 쏜다 해봐요. แล้วเอาหินนั้นที่เคยอยู่ในรูที่สกปรกนั้นไปใช้ในการก่อสร้างไม่ว่าจะใช้ไปเป็นฐานหรือว่าเป็นเสา
나는 기둥으로 사용을 받았다. ฉันได้รับการใช้งานเป็นเสาหลัก 나는 반석으로 사용을 받았다. ฉันได้รับการใช้งานเป็นฐานนะ 그러면서 이제 거만한 태도를 갖는 거예요. แล้วก็จะเย่อหยิ่งครับ 자기 본래의 모습을 잊어버리는 거죠. ก็คือหมายความว่าลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง 그게 얼마나 더러운 것인지를 너희들 아느냐? สิ่งนี้มันสกปรกแค่ไหนพวกเธอรู้หรือเปล่า 사람들이 이제 좀 가진 것 좀 있고 ผู้คนครับถ้าเกิดว่ามีอะไรนิดหน่อย 좀 무엇을 했다는 마음을 좀 가지면 แล้วถ้ามีใจที่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไร 무척 거만해지는 거예요. ก็จะเย่อหยิ่งมากๆครับ 사실 만약에 여기 우묵한 구덩이에 버려진 돌 จริงๆแล้วมันคือหินที่ถูกทิ้งลงไปในหลู่ในที่มันสกปรกครับ 만약에 사람이 발견해주지 않았다면 ถ้าคนไม่ได้ไปค้นพบหินนั้น 그 돌은 어떻게 되겠습니까? หินนั้นจะเป็นยังไงครับ 그냥 버려져 버리겠죠. ก็คงจะถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้น 아무도 보는 사람도 없고 ก็คงไม่มีใครเห็น 그냥 사라져 버리는 거예요. แล้วก็คงจะหายไป 자, 우리 인간이요. มนุษย์เราครับ 모든 인간들은 มนุษย์เราทุกคน 뭐와 같은 존재입니까? เหมือนอะไรครับ เป็นตัวตนที่เหมือนกับอะไรครับ 구덩이에 버려진 돌과 같은 존재인데 เป็นตัวตนที่เหมือนกับหินที่ถูกทิ้งลงไปในบ่อแบบนี้ครับ 교회가 우리를 이끌어주고 ที่โบสถ์ก็จูงนำพวกเรา 하나님이 우리를 거기서 건져주시고 พระเจ้าได้ช่วยกู้เราออกมาจากตรงนั้น 예수님이 우리 죄 때문에 죽어주셔서 พระเยซูได้ตายเพื่อแทนความบาปของเรา 우리를 건져주셔서 기둥으로 사용을 해주시는 거예요. พระเจ้าได้ช่วยเราออกมาแล้วก็ได้มาใช้งานเราเหมือนกับเป็นเสาครับ 그러면서 자기가 똑똑해서 사용을 받는 것처럼 우리는 내 자신의 모습을 잊어버릴 때가 있어요. แต่มีตอนที่เราครับรู้สึกว่าตัวเองฉลาดก็เลยได้รับการใช้งานแล้วก็ลืมตัวตนของเราไป 그래서 너희를 떠낸 반석을 생각해 봐라. เพราะฉะนั้นเลยได้บอกครับให้มองดูหินซึ่งทรงสกัดตัวเจ้ามา 너희를 파낸 우묵한 구덩이를 생각해 봐라. และมองดูบ่อหินที่ขุดเอาตัวเจ้าทั้งหลายมา 너희 존재가 어디였느냐 이 말이죠. หมายความว่าตัวตนของเธอนั้นคือมันเคยอยู่ที่ไหน 진짜 너무 더러워서 버려질 수밖에 없는 존재인데 จริงๆ แล้วเป็นตัวตนที่สกปรกที่ได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 하나님이 우리를 불쌍히 여겨 주어서 แต่พระเจ้าได้ส่งเมตตาเรา 예수님을 보내주셔서 เลยได้ส่งพระเยซูลงมา 그 내 더러운 죄 때문에 예수님이 저주를 받으셔서 เพราะความบาปที่สกปรกของเราพระเยซูได้รับการแช่งสาปแทนเรา 나를 그 죄에서 구원해 주셨는데 ได้ช่วยทรงกู้เราออกมาจากความบาปนั้น 나를 살려 주셨는데 ได้ช่วยชีวิตเรา 그 예수님의 사랑은 다 잊어버리고 แต่ว่าลืมความรักของพระเยซูทั้งหมด 내가 뭘 잘해서 사용을 받는 것처럼 เหมือนกับว่าเราเก่งอะไรแล้วได้รับการใช้งาน 에이 내가 뭐 이런 일만 하고 살 사람이나 ฉันเป็นคนที่จะทำงานแบบนี้อย่างเดียวในการใช้ชีวิตเหรอ 에이 나 일 그만할 거야 ฉันจะเลิกแล้ว 나도 내 마음대로 살면 안 돼 ฉันใช้ชีวิตตามใจฉันไม่ได้เหรอ 아 교회 사는 게 너무 지겨워 อยู่ที่โบสถ์นี่มันน่าเบื่อมาก 이제 나도 욕망을 따라서 세상을 살면 안 돼 ฉันใช้ชีวิตตามความโลภฉันบ้างไม่ได้เหรอ 많은 사람들이 자기가 어떤 사람을 잊어버리고 있다는 겁니다 คนมากมายครับลืมไปว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 바로 1절은 하나님이 우리를 향해서 뭐라고 말씀하시냐면 ในข้อที่หนึ่งครับพระเจ้าได้พูดอะไรกับเราครับ 너희들이 어떤 존재인 것을 잃어버리고 있다 พวกเธอกำลังลืมไปครับว่าตัวเองเนี่ยตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร 너의 본 모습을 좀 기억을 해라 이 말입니다 หมายความว่าให้จดจำตัวตนที่แท้จริงของเรา 네가 얼마나 더럽고 악한지 너는 그 존재 자체를 잃어버리고 있는 거예요 เธอมันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหนกำลังสูญเสียกับตัวตนนี้ไปครับ 그러면서 이 세상을 살 때
왕처럼 세상을 살고 แล้วพอตอนที่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นกษัตริย์ 좀 배부르니까 พอกินอิ่มหน่อย 거만한 마음을 가지고 사는 거예요. แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยจิตใจที่เย่อหยิ่งจองหอง 이제는 사람들한테 무시당하는 것도 싫고 ตอนนี้ก็ไม่อยากจะถูกคนดูถูก 그냥 내 마음대로 세상을 살고 싶은 마음이 있는 거죠. ก็จะมีใจที่รู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตตามใจฉัน 그래서 이제 2절에서는 다시 설명을 했습니다. ทำให้ข้อที่สองก็กำลังอธิบาย 너희 ครับ 조상 아브라함과 사라를 생각해봐라. ลองคิดถึงอับราฮัมและซาร่าที่เป็นบรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลาย 그게 무슨 말인 줄 압니까? หมายความว่ายังไงครับ 아브라함이 99살 때까지 자기를 위해서 살아왔어요. อับราฮัมครับจนถึงอายุ99เนี่ยเขาใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมาโดยตลอด 사라는 89살 때까지 자기를 위해서 살았어요. ส่วนซาร่าก็ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมาจนถึงอายุ89ครับ 만약에 하나님이 아브라함과 사라를 생각해 주지 않았다면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าไม่ได้คิดถึงอับราฮัมและซาร่า 이삭을 낳게 해주지 않았다면 ถ้าไม่ได้ให้กำเนิดอิสอัคครับ 아브라함은 어떤 존재입니까? อับราฮัมจะเป็นคนแบบไหนครับ 99년을 살았다 해도 ต่อให้ใช้ชีวิตมา99ปี 쓰레기처럼 버려져야 될 존재예요. จะเป็นคนที่เหมือนกับขยะที่จะต้องถูกทิ้ง 사라는 89세까지 살았다 해도 ต่อให้ซาร่าใช้ชีวิตมา89ปี 더러운 구더기 속에 있는 돌처럼 ก็จะเหมือนกับหินที่อยู่ในบ่อที่สกปรก 버려진 자입니다. เป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 근데 하나님이 그를 불러가지고 แต่พระเจ้าได้เรียกพวกเขามา 생명을 낳게 했어요. แล้วก็ให้พวกเขามีชีวิตครับ มีชีวิตเกิดจากพวกเขา 아브라함과 사라가 이삭을 낳게 했단 말이죠. คือให้อับราฮัมและซาร่าก็ได้คลอดอิสอัคออกมาครับ 그는 하나님이 그를 불쌍히 여겨주지 않았다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้ให้ความเมตตากับพวกเขา 생명을 낳게 해주지 않았다면 ถ้าไม่ให้พวกเขาได้คลอดชีวิตออกมา 아브라함과 사라는 그 구더기 속에 있는 돌처럼 버려져야 될 존재예요. อับราฮัมกับซาร่าก็คงเป็นเหมือนกับหินที่จะต้องถูกทิ้งอยู่ในบ่อสกปรก 내가 나를 위해서 세상을 살아왔는데 ฉันเนี่ยใช้ชีวิตมาเพื่อตัวฉันมาตลอด 그게 얼마나 더럽고 악한지를 저는 잘 몰랐습니다. ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายแค่ 하나님이 ไหน 나를 불쌍히 여겨주지 않았다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้เมตตาผม 그냥 더러운 웅덩이 속에 버려져야 될 돌처럼 ก็เป็นเหมือนกับหินที่จะต้องถูกทิ้งอยู่ในที่ที่มันสกปรก 사라져야 될 존재입니다. แล้วก็เป็นคนที่จะต้องได้แต่หายไป 아브라함과 사라 역시 진짜 자기를 위해서 살아온 결과 เหมือนกันครับซาร่าแล้วก็อับบราฮัมครับผลของการที่เขาใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมา 아무런 열매도 없이 ก็ไม่มีผลผลิตอะไร 아무런 자식도 없이 ไม่มีลูก 그냥 불타 죽어야 될 존재인 거예요. เป็นคนที่ได้แต่จะต้องถูกเผาไฟให้มันหายไปครับ 우리 인간들은 이 세상을 한평생 사는 동안 하나님이 주신 생명을 낳는 그것 자체가 가치가 있는 건데 การที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ครับการที่เราสามารถมอบชีวิตมีชีวิตเกิดใหม่ได้เนี่ยคือเป็นชีวิตที่มีคุณค่าครับ 그러나 하나님이 그런 생명을 낳게 해주지 않는다면 แต่ถ้าพระเจ้าไม่ให้เราให้กำเนิดชีวิต 아무런 가치가 없습니다. เราไม่มีคุณค่าอะไรเลยครับ 마치 우리는 사막에 살고 있는 사람들이에요. เหมือนกับพวกเราครับที่อาศัยอยู่ในทะเลทราย 그냥 사막에 살다가 그냥 사라져야 될 존재예요. เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายแล้วสุดท้ายก็ได้แต่จะต้องหายไป 너희들이 어떤 존재인 것을 잊어버리고 있다. พวกเธอกำลังลืมว่าพวกเธอคือมีตัวตนเป็นคนแบบไหน 하여튼 제가 오늘 이 얘기를 왜 하느냐면 ทำไมวันนี้ผมได้พูดเรื่องนี้ครับ 저는 6절을 다시 생각해 보면서 ผมได้ลองดูในข้อที่ 6 แล้วได้คิดนะครับ 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากครับ 이게 무슨 말일까? นี่มันคำพูดอะไรกัน 처음에는 이게 말 자체가 잘 이해가 안 가요. ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจคำพูดนี้เท่าไหร่ค 자, รับ 한번 우리가 다시 다 함께 읽으면서 생각해 봅시다. เดี๋ยวเราจะอ่านข้อนี้พร้อมกันนะครับ1 2 3จงแงนตาดูฟ้าสวรรค์และมองดูโลกเบื้องล่างเพราะว่าฟ้าสวรรค์จะสูญสิ้นไปเหมือนควัน
และแผ่นดินโลกจะร่อยหรอไปเหมือนอย่างเสื้อผ้า และเขาทั้งหลายผู้อาศัยอยู่ในนั้น จะตายไปเหมือนริ้น แต่ความรอดของเราจะอยู่เป็นนิจและช่วยกู้ของเราจะไม่สิ้นสุดเลย 자, 여러분 하늘을 보면 어떤 마음이 들어요? เวลาที่ทุกท่านครับมองขึ้นไปบนท้องฟ้า 진짜 มีจิตใจแบบไหนครับ 파란 하늘을 보면 มองไปที่ท้องฟ้าที่มันมีสีฟ้า 거기에 막 구름이 이렇게 뭉게뭉게 피어 있는데 แล้วก็มีเมฆอยู่บนนั้น 너무나 아름다운 하늘을 느낄 때가 있으니까 ก็จะมีตอนที่เรารู้สึกว่าเป็นท้องฟ้าที่งดงามมาก 그 ๆ 많은 ครับ 사람들이 이런 얘기를 해요. แล้วคนมากมายก็พูดแบบนี้ครับ 내가 하늘을 향해서 한 점 부끄러움 없이 하늘처럼 살고 싶다. ว่าอยากที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีอะไรให้อับอายสวยงามเหมือนกับท้องฟ้าครับ 너무 푸르고 깨끗하잖아요. เพราะว่ามองขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าสะอาด แล้วก็เป็นสีฟ้าสว่างไปทั้ง 또 หมด 높고 아름답잖아요. แล้วก็สูงแล้วก็งดงามครับ 나도 하늘처럼 되고 싶다. ฉันก็อยากจะเป็นเหมือนท้องฟ้าบ้าง 사람들이 막 하늘처럼 높이 올라가고 싶고 ผู้คนอยากจะขึ้นไปสูงเหมือนกับท้องฟ้า 하늘처럼 아름답고 싶고 อยากจะงดงามเหมือนท้อง 또 ฟ้า 맑게 정직하게 세상을 살고 싶습니다. แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสว่างสดใสแล้วก็สัตย์ซื่อค่ะ 그래서 이 세상에 막 깨끗하게 살고 막 부지런하게 살고 돈 많이 벌어서 막 불우이웃을 돕고 막 그런 사람들을 보면 แล้วเวลาที่เรามองไปที่คนที่ใช้ชีวิตอย่างสะอาดครับหรือว่าใช้ชีวิตช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่ดี 그런 사람들을 보면 얼마나 막 부럽습니까? ตอนนั้นเรามองไปที่คนเหล่านั้นเรารู้สึกอิจฉาขนาดไหนครับ 진짜 공부를 잘해가지고 박사가 됐다. ถ้าเกิดว่าเรียนหนังสือเก่งแล้วได้กลายเป็นด็อกเตอร์ 아니면 국회의원이 됐다. หรือว่าได้เป็นสส 아니면 미스 타일랜드가 됐다. หรือว่าเป็นมิสไทยแลนด์ 유명한 뭐 배우가 됐다. หรือว่าเป็นดาราที่มีชื่อเสียง 자, 우리는 그런 사람들을 부러워할 때가 있잖아요. มีตอนที่เรารู้สึกอิจฉาคนเหล่านี้ครับ 자, 돈이 많은 사람들, คนที่มีเงินมากมาย 부자들. คนรวย 자, 이런 사람들을 우리는 동경하고 그런 사람들을 좋아합니다. เราก็จะรู้สึกนับถือแล้วก็ชื่นชอบคนเหล่านี้ 그래서 우리도 명예나 권력이나 또 막 진짜 좋은 친구나 이런 사람들과 함께 그런 사람들과 함께 행복하게 살기를 바라고 있습니다. แล้วพวกเราเองก็ต้องการไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงหรือว่าอำนาจหรือว่าเพื่อนที่ดีอยากจะอยู่ร่วมกันกับคนแบบนี้ 근데 여기서 깜짝 놀라는 것은 แต่สิ่งที่น่าตกใจตรงนี้ครับ 하늘이 연기처럼 사라질 것 같습니까? ท้องฟ้าเนี่ยมันจะหายไปเหมือนกับควันไหมครับ 그렇게 되지 않을 것 같잖아요. เหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น 하늘이 뭐 연기처럼 사라집니까? ฟ้าเนี่ยจะหายไปเหมือนควันหายไปเหรอครับ 하늘이 영원히 있을 것 เหมือน 같은데 ว่าฟ้านี้มันจะอยู่ตลอดไป 이 성경은 지금 뭐라고 말했어요? แต่ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าอะไรครับ 하늘이 갑자기 연기처럼 사라진대요. บอกว่าฟ้าสวรรค์นี้จะสูญสิ้นไปเหมือนควัน 그게 뭘 얘기하겠습니까? หมายถึงอะไรครับ 이 세상에 돈 많고 명예를 가지고 있는 사람들 คนที่บนโลกใบนี้ครับที่มีเงินเยอะแล้วก็มีชื่อเสียงมีอำนาจ 깨끗하게 산 사람들 คนที่ใช้ชีวิตสะอาด 그런 사람들은 영원히 행복할 것 같잖아요. คนเหล่านี้เองดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขชั่วนิรันดร์ 근데 그런 사람도 연기처럼 사라질 때가 있어요. แต่คนเหล่านี้เองก็เช่นกันครับมีตอนที่เขาจะหายไปเหมือนควัน 그런 사람도 연기에 불과해요. คนเหล่านั้นเองก็เป็นเพียงแค่ควันครับ 그 사람을 연기라고 믿습니까? แต่คนนั้นจะเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นเพียงแค่ควัน 그 사람이나 나나 จะคนนั้นหรือว่า 그 ตัวเรา 사람이나 거지나 หรือว่าคนนั้นหรือว่าจะขอทาน 하나님 앞에는 연기와 같은 존재예요. เมื่อตอนที่เรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเราเป็นเพียงแค่ควันครับ 부러워할 존재조차도 안 돼요. ไม่ได้เป็นใครเลยที่เราจะต้องไปอิจฉา 돈 많은 사람, 깨끗하게 살은 사람은 하늘 같고 คนที่มีเงินเยอะหรือว่าใช้ชีวิตอย่างสะอาดเนี่ยเป็นเหมือนกับท้องฟ้า 뭐 가치가 없어가지고 땅에서 매일 짓밟히고 사는다. หรือว่าเหมือนชั้นเนี่ยที่มันเหมือนไม่มีคุณค่าอะไรใช้ชีวิตอยู่บนพื้นดินและถูกเหยียบย่ำ 하늘과 땅도 ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินหรือว่าฟ้าสวรรค์
다 연기처럼 사라져요. ก็จะหายไปเหมือนกับควัน 땅도 헤어진 옷처럼 좀먹을 때가 있어요. แผ่นดินเองครับก็จะร่อยหรอไปเหมือนอย่างเสื้อผ้า 하늘이나 땅도 다 사라질 존재입니다. ไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือแผ่นดินครับก็เป็นสิ่งที่จะหายไป 근데 우리는 사라질 것이라고 믿지 않습니다. แต่พวกเราไม่เชื่อครับว่าจะหายไป 연기처럼 사라질 거라고 믿지 않습니다. พวกเราไม่เชื่อครับว่าจะหายไปเหมือนควัน 돈 좀 있는 사람들은 뭐가 하늘처럼 된 것 같고 อย่างคนพอจะมีเงินหน่อยก็คิดว่าเหมือนตัวเองเป็นฟ้า 나는 아무것도 없으면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่มีอะไรเลย 스스로 절망하고 ก็จะสิ้นหวังครับ 나는 이렇게 영원히 살다가 그냥 버려질 것 เหมือน 같은데 ว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างนี้ตลอดไปแล้วถูกทิ้ง 하늘 같은 존재든 ไม่ว่าจะเป็นคนที่เหมือนฟ้า ตั้ง 존재들 หรือคนที่เหมือนดิน 다 사라져야 될 존재입니다. สุดท้ายแล้วก็คือคนที่จะต้องหายไปทั้งหมดครับ 하나님 앞에서 อยู่ต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้า 아무 가치가 없는 것입니다. ไม่มีคุณค่าอะไรเลยครับ 더러운 구더기 속에 있는 돌에 불과해요. เป็นเพียงแค่หินที่อยู่ในบ่อที่สกปรก 하늘 같은 사람이든 ไม่ว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับท้อง 땅 같은 ฟ้า 사람이든 หรือคนที่เหมือนกับแผ่นดิน 하나님 앞에서는 더러운 구더기 속에 있는 돌에 불과합니다. เป็นเพียงแค่หินที่อยู่ในบ่อที่มันสกปรกครับ 그러나 인간들은 그런 존재라고 믿지 않는 거죠. แต่ว่ามนุษย์เราไม่เชื่อครับว่าเราคือคนแบบนี้ 제가 오늘 오후에 이런 말씀을 다시 읽어보면서 เมื่อตอนบ่ายครับผมได้อ่านพระคำนี้อีกครั้งหนึ่ง 야 6절을 보면서 깜짝 놀래요. ตอนที่ผมอ่านข้อที่ 6 ผมก็ตกใจมากครับ 우리는 하늘 같은 사람들을 부러워하고 พวกเราเนี่ยอิจฉาคนที่เป็นเหมือนกับท้องฟ้า 내가 땅같이 막 짓밟히면 나는 싫어하고 정죄하고 절망하죠. และอย่างเราเนี่ยที่ถูกเหยียบย่ำเป็นเหมือนกับพื้นดินเนี่ยบางครั้งก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็กล่าวโทษตัวเอง 그 땅도 하늘도 ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าหรือว่าแผ่นดิน 아무것도 아닙니다. ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ 더러운 구덩이 속에 있는 돌에 불과해요. เป็นเพียงแค่หินที่อยู่ในบ่อที่มันสกปรก 돌을 발견하지 않았다면 발견된 사람이 없다면 발견해준 사람이 없고 거기서 건져내지 않는다면 ถ้าเกิดว่าไม่มีคนที่ไปค้นพบหินนั้น หรือว่าช่วยกู้ออกมาจากรูตรงนั้น 그냥 연기처럼 사라져야 될 존재가 인간입니다. ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่จะต้องหายไปนี่คือภาพของมนุษย์ครับ 근데 왜 우리는 돈 좀 있다고 แต่ทำไมพวกเราถ้ามีเงินสักหน่อย 돈 없는 사람 무시하고 ดูถูกคนที่ไม่มีเงิน 좀 얼굴 좀 예쁘다고 แล้วถ้าเกิดว่าหน้าตาสวยหน่อย 얼굴 미운 사람 못생긴 사람을 미워하고 แล้วก็จะเกลียดชังคนที่หน้าตาน่าเกลียด 좋은 대학교 หรือ 나오면 ว่าจบมหาวิทยาลัยที่ 학교도 ดี 안 나온 사람은 우리는 무시하고 ก็จะดูถูกคนที่เรียนไม่จบ 내가 어떤 존재인 것을 잃어버리고 หลงลืมไปแล้วครับว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 나를 높이 보는 눈을 가지고 있습니다. แล้วก็มีตาที่มองว่าเราเนี่ยสูงส่งครับ 그리고 내 육체를 위해서 사는 것이 가치가 있는 것처럼 생각합니다. แล้วก็คิดว่าการที่เราใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังเนี่ยมีคุณค่า 근데 저는 오늘 여기서 더 놀라는 것은 뭐냐면 แต่ตรงนี้ครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมตกใจยิ่งกว่า 9절을 함께 읽겠습니다. เราจะอ่านข้อที่ 9 ด้วยกันนะครับข้าแต่พระกรของพระเจ้าจงตื่นเถิดตื่นเถิดจงสวมกำลังจงตื่นอย่างสมัยเก่าก่อนในชั่วชาติพันธุ์ที่นานมาแล้วท่านไม่ใช่หรือที่ทรลาหับเป็นชิ้นและแทงมังกรทะลุ 자 여기서 용을 여기에서 설명하고 있는데 ตอนนี้ได้พูดถึงมังกรครับ 자기가 뭐 좀 했다고 เราทำอะไรบางอย่างสักหน่อย 공부 좀 잘한다고 หรือว่าเรียนเก่งหน่อย 좀 예쁘다고 หรือว่าสวยหน่อย 자기가 왕이 된 것처럼 เหมือนกับว่าตัวเองได้เป็นกษัตริย์ 자기는 사라지지 않을 것 같은 거예요. เหมือนกับว่าตัวเองจะไม่มีวันที่จะหายไป 거만한 마음을 가지고 사는 거예요. มีจิตใจที่เย่อหยิ่งจองหองในการใช้ชีวิต 교만하고 자랑하는 마음을 가지고 사는 거예요. มีจิตใจที่เย่อหยิ่งแล้วโอ้อวดในการใช้ชีวิตครับ 하나님이 잠을 자고 있으니까 เมื่อตอนที่พระเจ้านอนอยู่ 인간들이 자기가 용이 된 것처럼 เหมือนกับว่าตัวเองมนุษย์เราก็คิดว่าตัวเองเป็นมังกรครับ 거만한 마음을 가지고 있는데 แล้วก็มีจิตใจที่เย่อหยิ่ง 하나님 일어나세요. พระเจ้าจงตื่นเถิด 빨리 일어나 가지고 รีบตื่นเถิด 저 용을 창으로 찔러 가지고 갈기 뚫어서 찔러서 산산조각 내주십시오.
ได้โปรดทรงแทงมังกรนั้นให้ทะลุแล้วก็ฉีกให้มันเป็นชิ้นๆเถิด 여기 나합도 뭘 비유합니까? ส่วนลาหับเองครับได้เปรียบเทียบถึงอะไรครับ 나합이 좀 예쁘다고 ลาหับก็สวยครับ 지가 좀 여리고에서 많은 남자의 사랑을 받으니까 แล้วลาหับเองตอนที่อยู่ในเยริโคก็ได้รับความรักจากผู้ชายมากมาย 지가 용이 된 것처럼 왕이 된 것처럼 뭔가- 자기의 몸 모습을 잊어버린 거죠. ก็ได้ลืมตัวตนของตัวเองไปคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนกับกษัตริย์หรือว่าเป็นเหมือนมังกรครับ 자기가 왕비가 된 것처럼 เหมือนกับว่าตัวเองได้เป็นเหมือนกับพระราชินี 거만함 속에 라합도 빠져 있었던 거예요. ลาหับเองก็ใช้ชีวิตอยู่ในความเย่อหยิ่งนั้นครับ 하나님, 저 거만한 라합 마음을 깨뜨려 주세요. ได้โปรดจงทำให้จิตใจของลาหับที่มีความเย่อหยิ่งนั้นมันแตกเป็นเสี 저 ้ยวๆไป 마음이 무너지지 않습니다. จิตใจนั้นมันไม่ยอมล้มลง 자기를 믿는 마음, ใจที่เชื่อในตนเอง 자기를 위해서 사는 마음, จิตใจที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง 그게 무너지질 않습니다. จิตใจนี้มันไม่ยอมล้มลง 저도 내 인생을 살면서 ผมเองตอนที่ใช้ชีวิต 내가 나를 위해서 살고 ผมใช้ชีวิตเพื่อตัวผม 내 욕망을 위해 사는 거 แล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อกิเลสตัณหาของผม 그게 좋다고 생각했지. คิดว่าดีครับ 내가 지금 용이 되어가고 있구나. ตอนนี้ฉันกำลังกลายเป็นมังกร 용은 어떻게 생각을 해요? มังกรจะคิดยังไงครับ 누가 뭐 창으로 찔린다고 해서 용이 죽겠습니까? ต่อให้ใครบอกว่าจะเอาหอกมาแทงเนี่ยมังกรจะตายไหมครับ 몽댕이를 친다고 해서 아프겠습니까? หรือว่าจะเอาไม้มาตีจะเจ็บไหมครับ 몽댕이로 친다 해도 뭐 지푸라기로 치는 것처럼 아픔을 하나도 안 느끼는 거죠. คือต่อให้เอาไม้มาตีเนี่ยก็คงมีความรู้สึกเหมือนใครเอาฟางมาตีครับ ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร 아무리 재앙이 내려도 두려운 마음도 없고 ต่อให้มีภัยพิบัติยังไงก็ไม่มีใจที่รู้สึกกลัว 누가 책망해도 마음을 꺾으려고 하지도 않고 หรือว่าต่อให้ใครมาตักเตือนก็ไม่ยอมที่จะหักห้ามจิตใจ 이제 더 이상 간섭하지 마세요. ตอนนี้เลิกที่จะมาก้าวไก่ฉันได้แล้ว 내 맘대로 살 겁니다. ฉันจะใช้ชีวิตตามใจฉัน 오늘 오후에 막 저기 제 거실에서 잠깐 이제 자매들하고 얘기하고 있는데 ก็อย่างช่วงบ่ายครับ ผมอยู่ที่ห้องนั่งเล่นแล้วกำลังคุยกับพวกซิสเตอร์อยู่ 애자매가 막 눈이 막 얼굴이 막 빨간 애가 와가지고 왔어요. ซิสเตอร์แอร์ก็มาหาผมที่หน้าแดงมากเลยครับ 시일라에 우선 꺼자매가 있는데 ก็จะมีซิสเตอร์คนที่มาจากศรีวิไลชื่อซิสเตอร์ก๊อตครับ 남편이 술, 알코올 중독, 마약 이런 걸 하는 거예요. ก็สามีของเขาเนี่ยก็จะทั้งเสพยาแล้วก็ติดแอลกอฮอล์ด้วยครับ 토요일 날은 어디 사라져가지고 วันเสาร์เนี่ยเขาหายไป 물론 오늘 오전에 예배 참석했는지 모르게 저는 못 봤는데 ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตอนเช้าเนี่ยได้เข้ามานมัสการหรือเปล่าผมก็ไม่เห็นครับ 오후에 이제 시일라 형제들이 간다고 이제 저한테 인사하러 왔어요. แล้วอย่างพวกบาเดอร์ศรีวิไลครับช่วงบ่ายเขาก็มาทักทายผมว่าพวกเขากำลังจะไปแล้ว 그러니까 그 꽃 남편도 간다는 거죠. หมายความว่าสามีของซิสเตอร์ก๊อตเองก็จะไปด้วย 언제 연락이 돼가지고 그 차 타고 같이 가려고 왔는가 봐요. ไม่รู้ว่าติดต่ออะไรยังไงกัน แล้วก็จะนั่งรถกลับไปด้วยกันครับ 애자매가 그 꽃 이제 자매를 못 가게 하니까 แต่พอซิสเตอร์แอะเนี่ยก็ไม่ให้ซิสเตอร์ก๊อตเนี่ยไปด้วย 그 남편 된 사람 แล้วก็สามีของเขาเนี่ย 막 애자매를 주먹으로 얼굴을 쳐버리는 거예요. แล้วก็คือก็สามีคนนั้นเนี่ยครับก็มาต่อยซิสเตอร์แอะ 막 ครับ 장로님들은 막 화가 나가지고 막 빨리 이제 고발해야 되는 거 아닙니까 하고 저를 찾아왔는데 แล้วก็โมโหครับแล้วก็มาหาผมแล้วก็บอกว่าต้องไปแจ้งความหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ 그 남편은 사실은 본래 마약 중독이고 สามีคนนั้นจริงๆแล้วเป็นคนที่ติดยาเสพติด 알코올 중독자인데 แล้วก็เป็นคนที่ติดแอลกอฮอล์ด้วย 꽃자매가 남편이 죽고 난 후에 그 사람하고 재혼을 했는데 ก็หลังจากที่สามีคนเก่าของซิสเตอร์ก๊อตเนี่ยเสียชีวิตก็แต่งงานใหม่กับคนนี้ครับ
그 사람 아무것도 없어요. คนนั้นไม่มีอะไรเลยครับ 술만 먹어요. วันๆก็จะดื่มแต่เหล้า 그 꽃자매는 국수 장사해가지고 ส่วนซิสเตอร์กอนเนี่ยก็จะขายก๋วยเตี๋ยว 돈을 벌으면 돈을 와서 달라고 하고 แล้วพอหาเงินได้หน่อยเนี่ยเขาก็จะ 돈 มา 안 ขอ 주면 เงิน 무지껏 때리는 거예요. 치는 거예요. แล้วถ้าเกิดว่าไม่ให้เงินก็จะทุบตีครับ 그래 내가 야 꽃자매 뭔데 그런 사람하고 다시 재혼을 한 거야. แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วซิสเตอร์กอนนี่จะแต่งงานกับคนนี้ทำไม 내가 잘 모르겠지만 ถึงแม้ผมจะไม่รู้นะครับ 이 지금 새로운 남편은 สามีใหม่คนนี้ครับ 옛날 남편보다도 잘생겼어. คือเขาหน้าตาหล่อกว่าสามีเก่าครับ 옛날 남편은 술을 너무 많이 먹어요. 맨날 때리니까. สามีเก่าเนี่ยก็ดื่มเหล้าเยอะแล้วก็ตีบ่อย 이제 그 남편 죽고 ๆ สามีคนแรกเนี่ยก็เสียชีวิตไป 이제 이 남편을 만났을 때는 แล้วตอนที่เจอสามีคนที่สองนี้ 술도 안 먹고 ตอนนั้นเขาไม่ดื่มเหล้า 마약 중독도 안 한 줄 알았어요. แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนติดยาเสพติด 근데 이번에 뭐 마약 중독한 이번에 알았대요. ก็เขาบอกเขาเพิ่งรู้ครับว่าตอนนี้เขาเป็นคนเสพยาเสพติด 제가 왜 오늘 이런 얘기 하냐면 ทำไมวันนี้ผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ 진짜 그 새로운 건 남편 그분은 อย่างสามีใหม่ของซิสเตอร์กอต 이 꽃자매와 결혼 안 했으면 ถ้าซิสเตอร์กอตไม่ได้แต่งงานด้วย 지금 버려진 사람인데 เป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 자기 얼굴 좀 뭐 좀 잘생겼어요. 나보다 훨씬 잘생겼더라고. ก็อย่างจริงๆแล้วเขาหล่อครับแต่ถ้าเทียบแล้วเขาก็หล่อกว่าผมเยอะเลย 그거 하나 믿고 คือเขาเชื่อสิ่งนี้ 결혼을 해가지고 แล้วก็แต่งงาน 돈 안 주면 무지껏 때리는 거예요. คือถ้าไม่ให้เงินเขาก็จะตีทันที 자기 마누라만 때리는 게 아니고 ไม่ได้ตีแค่ภรรยาของตัวเองนะครับ 애자매도 와서 그냥 때린 거예요. มาตีซิสเตอร์แอะด้วย 뭘 믿고 그럽니까? คือเขาเชื่ออะไรครับ 자기 힘 믿고 เชื่อในเลี้ยวแรงของตัวเอง 잘생긴 거 믿고 เชื่อในความหล่อของตัวเอง 왜 사람들이 거만합니까? ทำไมผู้คนถึงเย่อหยิ่งครับ 자기가 연기처럼 사라진 것을 믿습니까? จะเชื่อไหมครับว่าตัวเองจะหายไปเหมือนควัน 자기가 버려진 구더기 속에 버려진 돌이라고 믿습니까? จะเชื่อไหมครับว่าเป็นเหมือนกับหินที่ถูกทิ้งในรูที่มันสกปรก 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 애자매가 아이 그 꽃자매 가지 마. เมื่อซิสเตอร์แอะบอกซิสเตอร์กอตอย่าไปเลย 이 말했다고. เขาพูดแค่นี้ครับ 새로 결혼한 그 남편이 막 애자매를 쳐버린 거예요. สามีใหม่ก็มาต่อยซิสเตอร์แอะครับ 아니 자기가 칠 권리가 어디가 있어요. จริงๆแล้วเขามีสิทธิ์อะไรมาต่อยครับ 그러면서 또 뭐라 그래? แล้วพูดว่ายังไงค 뭐 รับ 고발하려면 고발해. อยากจะฟ้องอยากจะไปแจ้งความก็ไป 감옥에 가는 것도 두려워하지도 않고 ไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะต้องเข้าคุก 용이 돼 버렸어요. กลายเป็นมังกรไปแล้วครับ 사람들이 좀 힘 있다고, คนครับบอกว่าตัวเองมีเลี้ยวแรงหน่อย 좀 잘생겼다고 หรือว่าหล่อหน่อย 자기 본분의 모습을 잃어버리고 แล้วก็สูญเสียตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไป 무조건 사람 때리고 치고 แล้วก็จะตีผู้คน 힘으로 막 뭘도 이길 것 같은 생각을 하고요. แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถเอาชนะด้วยเลี้ยวแรงของตัวเอง 왜 그렇습니까? ทำไมครับ 하나님이 일어나 가지고 용을 산산조각 내는 그 하나님을 무서워하지 않는 거예요. ไม่ได้รู้สึกกลัวตอนที่พระเจ้าลุกขึ้นมา แล้วก็ฉีกให้มังกรเป็นชิ้นๆไปครับ 근데 나합은 왜 마음이 무너졌을까요? แต่ลาหับครับจิตใจของเขาทำไมถึงได้ล้มลง 내가 하나님 앞에 서본 적이 없구나. ฉันเนี่ยไม่เคยยืนอยู่ต่อหน้าพ 내가 ระเจ้า 아름다움을 믿고 ฉันเชื่อในความงดงามของตัวเอง 거만했구나. แล้วก็เย่อหยิ่ง 하나님이 이런 나를 심판하신다면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าเนี่ยพิพากษาฉันที่เป็นแบบนี้ 내가 연기처럼 사라지겠구나. ฉันก็คงจะหายไปเหมือนกับควัน 하나님 말씀 앞에 자기 마음이 다 무너진 거예요. จิตใจของเขาครับล้มลงต่อหน้าพระคำของพระเจ้า 하나님은 이런 사람들을 찾습니다. พระเจ้าหาคนแบบนี้ค่ะ 그러나 많은 사람들은 자기가 용이 된 것처럼 แต่คนมากมายครับเหมือนกับว่าตัวเองได้กลายเป็นมังกรไปแล้ว 누가 나를 쳐? ใครจะมาตีฉันหรอ 누가 와서 나를 창으로 찌르면 내가 죽겠나? ใครจะมาแทงฉันด้วยหอกแล้วฉันจะตายเหรอ 무조건 다른 사람을 치고 짓밟는 거예요. เขาก็คือต่อยผู้คนแล้วก็เหยียบย่ำครับ 아니 자기가 지금 꽃자매 아내가 없으면 ถ้าเกิดว่าตอนนี้ไม่มีซิสเตอร์แอที่เป็นซิสเตอร์ก็อตที่เป็นภรรยาของตัวเอง 자기는 지금 굶어 죽을 사람이에요. เขาก็ได้แต่จะต้องอดตายครับ
근데 껐대다면 돈 내달라고 하고 แต่บอกให้ซิสเตอร์กอตก็เอาเงินมา 돈 안 내면 무조건 막 아내를 때리는 거예요. และถ้าไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ยสุดท้ายก็จะตีภรรยา 그것처럼 เหมือนกันครับ 마음에 사람들이 거만하면 ผู้คนครับถ้าเกิดว่ามีความเย่อหยิ่ง 자기 힘 믿고 ก็จะเชื่อในเลี้ยวแรงของตัวเอง 사람들을 쉽게 짓밟는 거라. แล้วก็จะเหยียบย่ำคนอื่นอย่างง่ายๆครับ 자기는 용이라고 믿지. เชื่อว่าตัวเองเป็นมังกร 자기가 연기처럼 사라져야 될 존재라고 믿지 않습니다. ไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะต้องหายไปเหมือนกับควัน 자기가 연기처럼 사라질 것을 믿는다면 ถ้าเชื่อว่าตัวเองจะหายไปเหมือนกับควัน 그 자리에서 하나님 앞에 무릎을 꿇고 ก็จะนั่งลงคุกเข่ากับพระเจ้าตรงนั้น 나를 불쌍히 여겨달라고 하나님 앞에 빌 것입니다. แล้วก็จะขอให้พระเจ้าเมตตาขอกับพระเจ้าตรงนั้น 그러나 많은 사람들이 자기 모습을 모르고요. แต่คนมากมายครับไม่รู้ตัวตนของตัวเอง 거만한 마음을 가지고 산다는 것. มีแต่จิตใจที่เย่อหยิ่งครับ 자, 제가 지금까지 이런 얘기를 하는 것은 การที่ผมพูดเรื่องนี้จนถึงตอนนี้ 뭘 설명하려고 그랬느냐면 อยากจะอธิบายเรื่องนี้ครับ 자, 이제 로마서 6장을 보겠습니다. จะขอดูในโรมนะครับบทที่ 6장 6절 보겠습니다. 6จะขอดูในโรมบทที่6ข้อที่6นะครับเราทั้งหลายรู้แล้วว่าตัวเก่าของเรานั้นได้ถูกตึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป 우리가 나를 위해서 살았습니다. พวกเราใช้ชีวิตเพื่อพวกเรามาครับ 시간 있으면 육체를 위해서 살았습니다. เมื่อมีเวลาก็จะใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนัง 우리는 육체의 종이 되어 살았어요. พวกเราได้ใช้ชีวิตเป็นทาสของเนื้อหนัง 누구 말을 듣고 삽니까? โดยฟังเสียงของใครในการใช้ชีวิต 육체가 ครับ 원하는 대로 ใช้ชีวิตตามที่เนื้อหนังต้องการ 조금 자기가 잘 나으면 ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรดีหน่อย 그거 믿고 ก็เชื่อแค่สิ่งนั้น 거만한 거예요. แล้วก็เย่อหยิ่งครับ 자, 여기 16절이 중요한 말인데요. ในข้อที่ 16 ก็จะมีคำพูดที่สำคัญครับ 한번 다시 읽겠습니다. 16절. ข้อที่ 16 นะครับ ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าถ้าท่านยอมตัวรับใช้ฟังคำของผู้ใด ท่านก็จะเป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น คือเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟังซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมก็ตาม 네가 육신의 소리를 듣고 육신의 종이 되었다면 ถ้าเกิดว่าฟังเสียงของเนื้อหนังและเป็นทาสของเนื้อหนัง 너는 사단의 종이야. ก็จะเป็นทาสของมารซาตาน 그게 얼마나 더럽고 악한지를 모르니까 และพอไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 사단이 주는 생각을 따라서 살지. ก็จะใช้ชีวิตตามความคิดที่มารซาตานให้ 또 간음하면 즐겁다고 믿지. เชื่อแค่ว่าถ้าล่วงประเวณีก็จะสนุก 그 누가 주는 마음이야? นั่นคือจิตใจที่ใครให้ 사단이 주는 말이야. นั่นคือจิตใจที่มารซาตานให้ 네가 그 말 믿고 육체의 종이 됐어. เธอเชื่อคำนั้นแล้วก็ได้สุดท้ายได้กลายเป็นทาสของเนื้อหนัง 그게 얼마나 더럽고 그런지를 네가 모르니까 เพราะเธอไม่รู้ว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그 육체의 종이 돼서 살지. ก็เลยใช้ชีวิตเป็นทาสของเนื้อหนัง 그런 너를 위해서 예수님이 십자가에 죽으셨어. เธอที่เป็นแบบนั้นพระเยซูได้ตายบนไม้กางเขนเพื่อเธอ 그런 너를 자 6절에서 ในข้อที่ 6 นะครับ 그런 죄의 몸을 멸했어. ตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป 왜 하나님이 이 죄의 종된 몸을 멸했습니까? ทำไมพระเจ้าถึงได้ทำลายบาปและร่างกายที่เป็นทาสนี้ 이제 더 이상 육체의 종으로 살지 말아라. หลังจากนี้ไปอย่าใช้ชีวิตเป็นทาสของเนื้อหนังอีกเลย 네 육체는 이제 죽었다. เนื้อหนังของเธอมันได้ตายไปแล้ว 너는 예수님과 함께 십자가에 죽었어. เธอได้ตายบนไม้กางเขนร่วมกับพระเยซูแล้ 이제 ว 너는 예수님과 함께 다시 살아났어. เธอได้เกิดใหม่พร้อมกับพระเยซูแล้ว 그 육체는 죽고 เนื้อหนังนั้นได้ตายไปแล้ว 새로운 피조물로 너는 태어났단 말이야. เธอได้เกิดใหม่เป็นสิ่งสร้างใหม่แล้ว 그러면 이제 누구의 종이 돼야 되겠어요? แล้วเราจะต้องเป็นทาสของอะไร เป็นคนรับใช้ของใครแทนครับ 육체의 종이 돼야 되겠어요? 하나님의 종이 돼야 되겠어요? จะต้องเป็น
ทาสของมารซาตานหรือว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ 하나님의 종이 돼야 되는데 จะต้องเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 하나님의 종은 어떤 사람이 하나님의 종입니까? คนแบบไหนครับถึงเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 하나님의 말씀을 따라서 이끌림을 받은 사람. คนที่ถูกลากไปตามพระคำของพระเจ้า 하나님의 말씀하는 대로 그 말씀을 믿는 사람. คนที่เชื่อตามที่พระเจ้าได้ตรัสตามพระคำของพระเจ้า 하나님이 나에게 뭐라고 말씀하십니까? พระเจ้าได้พูดอะไรกับเราครับ 너는 의롭다. เธอชอบธรรม 너는 하나님의 종이야. เธอคือผู้รับใช้ของพระเจ้า 너는 복음의 종이야. เธอเป็นผู้รับใช้ของข่าวประเสริฐ 하나님이 그렇게 말씀하시면 ถ้าพระเจ้าพูดแบบนั้ 그 น 말씀을 믿고 따라가면 และถ้าเชื่อแล้วตามพระคำไป 하나님이 우리의 인생을 책임져 주십니다. พระเจ้าก็จะรับผิดชอบชีวิตของเรา 근데 사람들은 이 하나님의 음성을 안 믿는 거라. แต่ว่าผู้คนไม่เชื่อสิ่งนี้ของพระเจ้าครับ 너 나이 형제 너 계속 간음하면 에이즈 걸린다잉. บาร์เดอร์ไนท์ถ้าเกิดว่าเธอในยล่วงประเวณีเรื่อยๆเธอจะเป็นเอดส์ 에이, 무슨 에이즈 걸립니까? ผมจะเป็นเอดส์อะไร 괜찮아요. ไม่เป็นไรหรอก 무서워하지도 않아요. ไม่ได้รู้สึกกลัวด้วยซ้ำครับ 왜 그래요? ทำไมครับ 육신의 종이니까 육신의 말만 듣는 거죠. เพราะว่าเป็นทาสของเนื้อหนังก็เลยฟังแต่เสียงของเนื้อหนัง 하나님의 종의 말 안 믿어요. ก็จะไม่เชื่อเสียงของผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ 네가 누구의 자 여기 16절에서 누구에게 종이 되든지 그 순종의 종이 되는 거예요. ท่านก็จะเป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น 콩푸다이예요. 푸- ท่านก็จะเป็นทาสของผู้ใด 누구의 말을 들어요? จะฟังคำพูดของใครครับ 육체를 위해서 하는 사람들은 육체의 말을 들어요. คนที่เป็นทาสของเนื้อหนังก็จะฟังเสียงของเนื้อหนังครับ 하나님의 종들은 แต่คนที่เป็นทาสของพระเจ้า 하나님의 말씀을 들어요. ก็จะฟังพระคำของพระเจ้า 두려운 마음이 생기는 거예요. แล้วก็จะมีใจที่กลัว 그러면 생각 안 따라가고 ก็จะไม่ตามความคิดไป 말씀 따라가는 거예요. ก็จะตามพระคำไปครับ 지금 우리 이제 2층에 우리 사택에 부엌을 다 고치고 있어요. ตอนนี้ครับตรงชั้นสองอยู่ในบ้านของผมตรงครัวเนี่ยเราก็กำลังทำใหม่ครับ 그래 먼지가 막 너무 많아가지고 แล้วฝุ่นมันก็จะเยอะมากในครัว 반찬도 못하고 ก็คือไม่สามารถจะทำกับข้าวตรงนั้นได้ 내가 점심밥을 먹고 나면 หลังจากผมกินข้าวกลางวันนะครับ 항상 커피 한 잔을 먹는데 ปกติผมก็จะดื่มกาแฟแก้วหนึ่ง 일주일 동안 커피를 안 줘요. แต่ตลอด1 อาทิตย์เขาไม่ให้กาแฟผมเลยครับ 제 아내한테 여보 커피 한 잔 타와. ผมพอบอกกับภรรยาว่า คุณช่วยเอากาแฟมาให้ผมหน่อย 먼지가 이렇게 많은데 무슨 커피야? ฝุ่นเยอะขนาดนี้จะมากาแฟอะไร 좀 참아야. อดทนก่อน 무서워가지고 ผมรู้สึกกลัวครับ 알았어. ผมก็เลยบอกโอเค 하루 참았어요. ผมก็อดทนไป1 วัน 이틀 참았어요. อดทนไป2 วัน 3일째 됐어요. พอวันที่3ครับ 여보 못 참겠다. ผมก็เลยบอกกับภรรยาว่าผมทนไม่ไหวแล้ว 커피 한 잔 타와. ไปชงกาแฟให้หน่อย 안 돼요. เขาก็บอกไม่ได้ 왜 안 되는데? ทำไมไม่ได้ 전기 코드도 꼽을 데도 없어요 지금. ตอนนี้ไม่มีปลั๊กให้ไปเสียบปลั๊กด้วยซ้ำ 커피가 어디 있는지도 모르겠어요. ไม่รู้ด้วยกาแฟอยู่ไหน 그러면서 나한테 뭐라고 하냐면 แล้วก็จะบอกกับผมว่า 밖에 나갑시다. งั้นเราไปข้างนอกกัน 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 아마존에 가서 커피 한 잔 사줄게. ก็ไปอเมซอนเดี๋ยวจะซื้อกาแฟให้ 기분 좋아요? อารมณ์ดีไหมครับ 따라가야 돼요? จะต้องตามไปไหมครับ 그러니 다 ทุกคนพยักหน้าหมดเลยครับ 제 아내가 아마존 가재요. ภรรยาของผมก็ชวนไปที่คาเฟ่อเมซอนครับ 근데 왜 스타벅스 가자고 하는지 모르겠네. แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ชวนไปสตาร์บัคเหมือนกันผมก็ไม่รู้ 스타벅스가 더 맛있는데. เพราะสตาร์บัคน่าจะอร่อยกว่า 스타벅스 가자고 하면 더 기분 좋겠죠. ถ้าเกิดว่าเขาชวนไปสตาร์บัคน่าจะอารมณ์ดีกว่านี้ 근데 내가 상상을 해봤어. แต่ผมลองจินตนาการดูครับ 형제들은 우리 부엌에서 나를 위해서 부엌을 잘 만들고 있는데 อย่างพวกบาร์เดอร์ครับกำลังทำงานกำลังทำครัวให้อย่างดี 나는 아마존에 가서 커피를 마시고 있으면 แล้วถ้าผมไปอเมซอนไปกำลังดื่มกาแฟอยู่
커피가 맛있을까? กาแฟจะอร่อยไหมครับ 맛있어요? จะอร่อยไหมครับ 커피가 넘어갈 것 같아요. มันจะกลืนลงไหมครับกาแฟนั้น 내가 왕이 되면 넘어가요. ถ้าเกิดว่าผมเป็นกษัตริย์เนี่ยก็คงจะกินลง 내가 왕이 되면 ถ้าเกิดว่าผมเป็นกษัตริย์ 커피가 맛있을 수 있어요. กาแฟก็อาจจะอร่อยก็ได้ครับ 내가 마음이 높았을 때는 ตอนที่จิตใจของผมเย่อหยิ่ง 아 그래 가자 เอาถ้าอย่างนั้นเอาไปกันเถอะ 제가 제 아내 말을 듣고 끌려갈 수 있어요. ผมก็อาจจะฟังคำของภรรยาแล้วถูกลากไป 근데 내가 가만히 생각해 보니까 แล้วผมลองคิดดูดีๆแล้ว 아니 형제들은 우리를 위해서 부엌을 지금 부엌 새로 고치고 있는데 แต่ตอนนี้พวกบาร์เดอร์เนี่ยกำลังทำงานเพื่อพวกเรากำลังทำครัวใหม่ 내가 커피 마시고 있는 것을 แล้วการที่ผมดื่มกาแฟอยู่ 요새는 사진을 많이 누가 찍어놔 가지고 แล้วตอนนี้มีคนถ่ายรูปเยอะครับยุคนี้ 인터넷에 올려봐요. แล้วมีคนเอาไปขึ้นอินเทอร์เน็ต 그거 생각하니까 เพราะผมลองคิดดูครับ 두려워요. ผมรู้สึกกลัว 그럼 가요 못 가요? จะไปได้ไหมครับ 못 가요. ก็ไปไม่ได้ 마음에 하나님의 음성을 들으면 ถ้าเกิดว่าฟังเสียงของพระเจ้าในใจ 두려워서 못 가요. ก็จะรู้สึกกลัวและไปไม่ได้ครับ 내가 간음하려고 가려고 해도 ต่อให้จะไปล่วงประเวณี 하나님이 나한테 뭐라고 해요? แต่ว่าพระเจ้าได้บอกกับเราว่าอะ 이거 ไร 네 ครับ 몸 아니야? นี่ไม่ใช่ร่างกายของเธอ 예수님이 샀어. พระเยซูได้ซื้อแล้ว 네 마음대로 못 살아. เธอใช้ชีวิตตามใจไม่ได้ 이건 내 거야. นี่ของฉัน 그 하나님의 음성을 들으면 ถ้าฟังเสียงของพระเจ้า 내 นี้ครับ 마음대로 세상을 살 수 있습니까? จะสามารถใช้ชีวิตตามใจตัวเองได้ไหมครับ 살 수 없습니다. ไม่สามารถจะใช้ชีวิตตามใจได้ 우리는 누구의 음성을 듣고 세상을 삽니까? แต่พวกเราฟังเสียงของใครในการใช้ชีวิตครับ 여러분의 음성을 듣고 살으니까 พอใช้ชีวิตโดยการฟังเสียงของตัวเอง 여러분 마음대로 사는 거예요. ทุกคนก็เลยใช้ชีวิตตามใจของตัวเองค 그러나 รับ 내가 하나님의 음성을 들으면 แต่ถ้าเราฟังเสียงของพระเจ้า 내 마음대로 못 사는 거예요. ก็จะใช้ชีวิตตามใจตัวเองไม่ได้ครับ 저는 오늘 얘기하고 싶은 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือ 아브라함이 사라가 자기 육체를 위해서 90년, 100년을 살았어요. อับราฮัมและซาร่าครับใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังของตัวเองมาเป็น100 ปี 얻은 게 있어요? มีอะไรที่เขาได้รับบ้างไหมครับ 아무것도 없어요. ไม่มีอะไรเลยครับ 내가 나를 위해서 사는 거, การที่ฉันใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง 육체의 음성을 듣고 사는 거, การที่ฉันฟังเสียงของเนื้อหนังแล้วใช้ชีวิต 그게 진짜 더럽구나. นี่คือสิ่งที่สกปรกมาก 그런 사람은 연기처럼 사라질 존재야. ๆ คนแบบนี้คือคนที่จะหายไปเหมือนควัน 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그 무릎을 꿇고 하나님께 내 마음을 토하면 แล้วถ้าเกิดว่าเราคุกเข่าลงและพูดจิตใจของเรากับพระเจ้า 하나님이 내 음성을 듣고 พระเจ้าจะฟังเสียงของเรา 나를 거기서 건져내 주시는 거예요. พระเจ้าจะช่วยเราออกจากตรงนั้นครับ 내가 하나님이었고 말씀이 없었으면 ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพระเจ้าและไม่มีพระค 나도 누구와 같아요? ำผมเองก็จะเป็นเหมือนใครครับ 꼭 그 남편하고 똑같아요. ผมก็คงเหมือนกับสามีของซิสเตอร์กอ 마음에 안 들으면 주먹으로 쳐요. ถ้าเกิดไม่ถูกใจก็จะต่อย 돈 안 내면 아내가 막 돈 안 주면 돈 내라고 협박하고 막 주먹으로 쳐요. หรือถ้าเกิดว่าภรรยาไม่ให้เงินครับ ก็คงจะขู่แล้วก็ต่อยด้วยกำปั้น 아마 내가 구원 안 받았으면 ถ้าผมไม่ได้รับการชำระบาป 여보 왜 커피 안 가져와? คุณทำไมไม่เอากาแฟมา 빨리 커피 가져와. เอากาแฟมา 안 가져오면 막 주먹으로 쳤을지도 몰라요. แล้วถ้าเกิดไม่เอามาเนี่ยผมอาจจะต่อยไปแล้วครับ 내가 왕이 됐을 때. ตอนที่เราเป็นกษัตริย์ 근데 내가 나를 위해서 살아온 결과 แต่ผลสุดท้ายการที่เราใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมา 그게 얼마나 더럽냐. มันสกปรกแค่ไหน 그 하늘처럼 내가 높이 올라가 가지고 เราเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปเหมือนท้องฟ้า 내가 연기처럼 사라질 거라고 믿지 และ 않으니까 เมื่อไม่เชื่อว่าเราจะหายไปเหมือนควัน 거만한 거예요. ก็เย่อหยิ่งครับ 거기서 깨어나라. ตื่นจากตรงนั้นซะ 그 거만한 마음을 จากจิตใจที่เย่อหยิ่ง 하나님이 제거해 주셨구나. พระเจ้าได้กำจัดออกไปหมดแล้ว 그 용을 갈기갈기 찢어서 죽이는 것처럼 เหมือนกับที่พระเจ้าเนี่ยได้ฉีกมังกรออกเป็นชิ้น 하나님이 내 거만한 마음을 ๆพระเจ้าได้ฉีกจิตใจที่เย่อหยิ่งของเรา 갈기갈기 찢어가지고 ได้ฉีกออกเป็นชิ้นๆครับ 나를 죽이셨구나. แล้วได้ฆ่าเรา 그러면 이제 내가 나를 위해서 더 이상 못 사는 거예요. ทำให้เราไม่สามารถจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเราได้อีก
이제 누구를 위해서 살합니까? แล้วต้องใช้ชีวิตเพื่อใครครับ 복음을 위해서, เพื่อข่าวประเสริฐ 하나님을 위해서 เพื่อพระเจ้า 살 수 있도록 만들어 놓았다는 거예요. ได้สร้างเราให้สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ 그러니까 ได้ 하나님의 음성을 듣고 사는 거지. ก็เลยได้แต่ฟังคำของพระเจ้าแล้วใช้ชี 내가 วิต 하나님의 그런 음성을 듣지 못한다면 ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถฟังคำของพระเจ้าได้ 나는 내 마음대로 살 거예요. ก็จะใช้ชีวิตตามใจของเราครับ 제가 다시 이 이사야 51장을 보면서 ตอนที่ผมได้อ่านในอิสยาห์บทที่ 51 นะครับ 내가 내 존재를 잊어버리고 ผมเนี่ยลืมตัวตนของผม 거만할 때가 있는 แล้วก็ 거예요. มีตอนที่ผมเย่อหยิ่ง 그러나 네 옛날 모습을 좀 기억해봐라. แต่จงจดจำตัวตนของตัวเอง 네가 어디에서 살았냐? เธอใช้ชีวิตมาจากที่ไหน 더러운 구더기에서 살았잖아. อยู่ในรูที่มันสกปรกนั้น 거기서 건져 주신 분이 하나님이야. คนที่ช่วยมาจากตรงนั้นคือพระเจ้า 내가 흑암의 권세에서 깊이 빠져가지고 ตอนที่เราจมอยู่ในอำนาจของความมืด 거기서 살다가 거기서 버려져야 되는데 จริง ๆ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจะต้องถูกทิ้งไป 나를 거기서 건져주신 하나님, พระเจ้าที่ช่วยเราออกมาจากตรง 그 นั้น 하나님을 찬양할 수 있는 마음, จิตใจที่จะสามารถสรรเสริญพระ 그 เจ้าได้ 마음을 내게 만들어 줬는데 พระเจ้าได้สร้างจิตใจนี้ให้กับเรา 그 แล้ว 마음 가지고 살아야 되는데 จะต้องมีจิตใจนี้ในการใช้ชี 그게 วิต 그리스도인이에요. นั่นคือคริสเตียนครับ 하나님이 우리에게 그런 마음을 주신다는 거예요. พระเจ้าให้จิตใจนี้กับเรา 근데 이런 하나님 능력을 내가 믿지 않고 แต่ผมไม่เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านี้ 내가 뭘 좀 했다고 การที่เราได้ทำอะไร 내가 สักหน่อย 좀 힘 있다고 หรือว่ามีเรี่ยวแรงสักหน่อย 거만한 마음을 가지고 세상을 사는데 แล้วก็มีจิตใจที่เย่อหยิ่งจองหองครับ 육신의 종이 되어 사는데 แล้วก็เป็นทาสของเนื้อหนัง 하나님은 그 육신의 종이 된 나를 멸해버렸어요. แต่พระเจ้าได้ทำลายเราที่เป็นทาสของเนื้อหนังไปแล้ว 그럼 ครับ 나는 죽었어요. เราที่เป็นแบบนั้นตายไปแล้ว 내가 나를 위해서 사는 거 การที่เราใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง 이제 죽어버렸습니다. ตายไปเรียบร้อยแล้วครับ 이제 내가 나를 위해서 살 수도 없는 거예요. เราไม่สามารถจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเราได้ครับ 그러면 이제 나는 누구를 위해서 하는 겁니까? เราเลยได้แต่ใช้ชีวิตเพื่อใครครับ 예수님을 위해서, ใช้ชีวิตเพื่อพระเยซู 복음을 위해서 เพื่อข่าวประเสริฐ 살도록 만들어져 있는 피조물이에요. เราคือสิ่งสร้างใหม่ที่ถูกสร้างให้ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 자, 11절을 읽겠습니다. จะขออ่านในข้อที่ 여호와께서 구속신 자 여호와께 구속된 자들아 돌아와서 노래하라. ในข้อที่ 11 นะครับ และผู้ที่ไถ่ไว้แล้วของพระเจ้าจะกลับมาและร้องเพลงมาซิโยน 하나님께 돌아와 가지고 กลับมาหาพระเจ้า 하나님께 감사해라. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าซะ 하나님을 찬양해라. และสรรเสริญพระเจ้าซะ 그러면 너의 인생을 내가 다 책임져 줄게. แล้วชีวิตของเธอเนี่ยเราจะรับผิดชอบเองทั้งหมด 머리에 기쁨의 머리에 관을 쓰고 จะสวมมงกุฎแห่งความยินดี 너 항상 기뻐해. แล้วก็เธอยินดีและชื่นบานเสมอ 이거 지금 뭐 이런저런 문제 있어도 ต่อให้มีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ 그 염려의 어떤 두려움에 끌려가지 말고 แต่อย่าถูกลากไปด้วยความกังวลหรือความกลัว 하나님을 믿는 믿음으로 살아라. ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้าซะ 너는 하나님의 종이잖아. เธอคือผู้รับใช้ของพระเจ้า 하나님이 나한테 기뻐하라고 พระ 하잖아. เจ้าบอกให้เรายินดี 그러면 기뻐하면 되는 거예요. ก็แค่ยินดีก็ได้แล้วค 제가 รับ 오전에도 그랬습니다. เมื่อเช้าผมเองก็ได้พูด 이 지금 세계 이 월드컵 앞두고 ตอนนี้เราก็กำลังเตรียม global camp 장소에 대한 문제, ปัญหาเกี่ยวกับสถานที่ 숙소에 대한 문제 ปัญหาเกี่ยวกับที่พัก 그런 거 생각하면 막 머리가 터져요. เวลาคิดอะไรแบบนี้รู้สึกเหมือนหัวจะระเบิด 근데 하나님은 나에게 뭐라고? แต่ว่าพระเจ้าได้บอกอะไรกับ 네가 เราครับ 손을 대는 거 ทุกอย่างในทุกเรื่องที่เราทำ 복 줄 거야. จะให้พระพร 네 문제 내가 해결할 거야. ปัญหาของเธอเราจะช่วยแก้ไข 하나님의 음성을 들으면 ถ้าเกิดว่าฟังเสียงของพระเจ้า 내 슬픔, 염려, 근심이 다 사라지는 거예요. ความเศร้าความกังวลของเราก็จะหายไปทั้งหมดครับ 즐거움과 기쁨을 얻으리니 슬픔과 탄식이 달아나리라 그랬어요. ในนี้ได้บอกไว้ว่าเขาจะได้รับความชื่นบานและความยินดีความโศกเศร้าและการถอนหายใจจะหนีไปเสีย 슬픔과 탄식이 다 사라지리라. ความโศกเศร้าและการถอนหายใจจะหายไปทั้งหมดครับ 우리가 어떤 때는 막 한숨 나와요. อย่างบางทีเราก็จะถอน 걱정해요. เรากังวลครับเราก็จะถอนหายใจเฮ้อ 왜요?
ทำไมครับ 사단의 음성을 들으니까 เพราะว่าเราฟังเสียงของมารซาตาน 두려워해요. แล้วก็รู้สึกกลัว 슬픔이 가득 차요. มีความเศร้าเต็มไปในใจ 그러나 하나님의 음성을 듣는 순간 แต่ตอนที่เราฟังเสียงของพระเจ้า 그 슬픔이 다 사라지는 거예요. ความเศร้านั้นก็จะหายไปทั้งหมดครับ 두려움이 다 사라지는 거예요. ความกลัวก็จะหายไปทั้งหมด 하나님이 나를 그 절망 속에서 건져내 주시고 พระเจ้าช่วยเราออกจากความสิ้นหวัง 새로운 นั้น 생명을 주신다는 거죠. แล้วก็จะให้ชีวิตใหม่กับเราครับ 아브라함은 99살 때까지 อับราฮัมครับจนถึงอายุ 99 자기를 위해 살았어요. ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมาโดยตลอด 육신을 위해 살았어요. ใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนัง 이제 그냥 연기처럼 사라져야 될 존재인데 จริงๆแล้วเป็นคนที่จะต้องหายไปเหมือนกับเป็นควัน 하나님이 그를 공고해 주시고 그를 찾아가 주셔가지고 แต่พระเจ้าได้ช่วยและได้ไปตามหาเขาครับ 이삭을 주었습니다. แล้วก็ให้อิสอัคกับเขา 이삭은 기쁨이에요. อิสอัคคือความยินดีครับ 하나님이 다시 기쁨을 줘가지고 พระเจ้าให้ความยินดี 절망 속에서 살려내는 거예요. ได้ช่วยให้ออกมาจากความสิ้นหวัง 그런 하나님이 나와 함께 계시는구나. พระเจ้าองค์นี้เองอยู่กับพวก 내가 เรา 그 하나님을 왜 믿지 못하고 ทำไมเราถึงไม่สามารถเชื่อพระ 생각 เจ้าได้ 속에 세상을 살았던가. แล้วใช้ชีวิตอยู่ในความคิด 많은 사람들은 육체의 종이 되어서 육체에 들리는 어떤 소리만 듣고 사는 거죠. คนมากมายใช้ชีวิตเป็นทาสของเนื้อหนัง แล้วก็ใช้ชีวิตตามเสียงของเนื้อหนังที่เราได้ยิน 그러나 이제 그런 나는 죽었어요. แต่ว่าฉันที่เป็นแบบนั้นได้ตายไปแล้ว 하나님이 나를 어떻게 보느냐. พระเจ้าได้มองฉันยังไง 그 하나님이 나를 보는 대로 나는 존재하는 거예요. พวกเราคือตัวตนที่ตามที่พระเจ้าได้มองมา 내가 보는 건 중요하지 않아요. เรามองเห็นยังไงไม่ได้สำคัญ 내가 나를 보면 ตอนที่เรามองมาที่ตัวเรา 형편없을 때도 있고 มีตอนที่มันไม่มีอะไรเลย 악한 짓을 할 때도 있지만 มีตอนที่เราทำเรื่องที่ชั่วร้าย 그거 하나님이 보시지 않아요. 이제 พระเจ้าไม่ได้มองในสิ่งนั้นครับ 이제 나를 어렵다고 말씀하셔요. พระเจ้าบอกว่าเราชอบทำ 왜요? ทำไมครับ 내가 받아야 될 저주 การแช่งสาปที่เราควรจะได้รับ 예수님이 대신 받았어. พระเยซูได้รับไปแล้วครับ 내가 내 대신 저주를 받은 거죠. รับการแช่งสาปแทนเรา 그래서 나를 저주에서 건져내 주신 거예요. แล้วได้ช่วยเราออกจากการแช่งสาป 그러면 나는 이제 기쁨으로 살 수 있도록 만들어 놓았는 거예요. แล้วได้สร้างเราให้สามารถใช้ชีวิตด้วยความยินดีครับ 하나님이 그렇게 나를 만들어 놓으셨구나. พระเจ้าได้สร้างเราเป็นแบบนี้ 내 마음에 의심이 가득했어요. ความสงสัยได้เต็มอยู่ในใจของผม 근데 여기 10절에 뭐라겠냐? แต่ในข้อที่ 10 ได้บอกว่าอะไรครับ 바다를 높고 깊은 물을 말리우셨느니라. ท่านไม่ใช่หรือที่ทำให้ทะเลแห้งไปและซึ่งทำที่ลึกของทะเลให้เป็นหนทาง 이게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 의심, 걱정, 두려움이 바닷물처럼 많아요. ไม่ว่าจะเป็นความกังวลความสงสัยเนี่ยเยอะเหมือนกับน้ำในมหาสมุทร 거만한 마음도 그렇게 많아요. หรือว่าจิตใจที่เย่อหยิ่งก็มีเยอะขนาดนี้ 근데 ครับ 그걸 하나님이 말리셨대요. แต่ว่าพระเจ้าทำให้แห้งไปทั้งหมดครับ 바닷물이 말려지지 않을 것 같은데 น้ำในทะเลดูเหมือนว่าจะไม่มีวัน 하나님이 แห้งไป 그 바닷물을 말리셨대요. แต่พระเจ้าเป็นคนทำให้แห้งไปครับ 내가 의심스럽고 슬퍼하고 사단의 말을 듣고 사는 이런 마음 ไม่ว่าการที่เราสงสัยกังวลหรือว่าการที่จิตใจที่เราฟังเสียงของมารซา 그것이 ตาน 바닷물처럼 많아요. เยอะเหมือนน้ำในทะเลครับ 근데 그것을 하나님이 말리셔가지고 แต่ว่าพระเจ้าทำให้แห้งไป 그걸 사라지게 했는 거예요. แล้วก็ทำให้มันหายไปครับ 그 하나님이 나와 함께 계시는구나. พระเจ้าองค์นี้อยู่กับเรา 내가 이제 그 하나님의 음성을 듣고 살 수 있는 사람이 되는 거예요. เราได้กลายเป็นคนที่สามารถฟังเสียงของพระเจ้าในการใช้ชีวิตได้ 옛날에는 사단이 준 음성을 따라서 그냥 사는 거예요. พวกเราก่อนหน้านี้ได้แต่ฟังเสียงของมารซาตานในการใช้ชีวิ 내가 ต 커피 한 잔 먹고 싶으면 ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดื่มกาแฟสัก 그거 แก้ว 못 참아요. ทนไม่ได้ครับ 그리고 또 커피 마시러 가고. ก็จะไปดื่มกาแฟ 아마 여보 커피 좀 타줘. หรือว่าบอกให้คุณช่วยทำกาแฟให้หน่อย 밖에 가서 커피 한 잔 사 먹자. แล้วถ้าเกิดว่าชวนไปกินกาแฟข้างนอกกัน 나도 빨리 가고 싶은데 ผมก็อยากจะรีบไปครับ 부엌에서 일하는 형제들을 보니 생각나니까 แต่พอนึกถึงพวกบราเดอร์ที่กำลังทำงานอยู่ในครัว 못 가겠는 거예요. ก็ไปไม่ได้ครับ 우리가 어떤 음성을 듣느냐에 따라서 ขึ้นอยู่กับว่าเราฟังเสียงของใคร 육신의 종이 될 수도 있고 สามารถเป็นทาสของเนื้อหนัง
하나님의 종이 될 수도 있습니다. และเป็นทาสของพระเจ้าได้ด้วยครับ 내가 육신의 생각에 끌려갈 수도 있고 จะสามารถถูกลากไปด้วยความคิดของเนื้อหนัง 하나님이 주시는 마음에 끌려갈 수도 있는 거예요. และถูกลากไปด้วยจิตใจที่พระเจ้าให้ 내가 하나님이 없으면 ถ้าเราไม่มีพระเจ้า 나는 그냥 끌려가는 거예요. เราก็จะถูกลากไปครับ 근데 그런 물을 말리셨구나. แต่พระเจ้าได้ทำให้น้ำเหล่านี้แห้งไปแล้วครับ 신기한 거예요. เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ 내가 그런 มาก 하나님이 없으면 ถ้าเราไม่มีพระเจ้า 나도 내 마음대로 사는 거예요. ผมก็จะใช้ชีวิตตามใจของผม 그러나 어떤 때는 두려운 마음이 있으니까 แต่อย่างบางทีก็มีใจที่รู้สึกกลัว 하나님의 음성을 따라서 가면 แล้วถ้าตามเสียงของพระเจ้าไป 하나님이 나를 안전하게 지켜주시는 거예요. พระเจ้าก็จะปกป้องเราอย่างปลอดภัยครับ 그 하나님이 내 안에 있다. พระเจ้าองค์นี้อยู่ในตัวเรา 그 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระเจ้าครับ 진짜 이 이사야 51장을 다시 읽어보면서 ตอนที่ผมอ่านในอิสยาห์บทที่ 51 นี้อีกครั้งหนึ่ง 내가 하나님이 없으면 ถ้าเกิดว่าผมไม่มีพระเจ้า 이 용처럼 거만하고 나만 섬기고 사는데 ก็คงจะใช้ชีวิตเย่อหยิ่งเหมือนกับมังกรแล้วก็จะปฏิบัติเพียงแค่ตัวผม 그 용을 찔러서 죽이신 하나님 พระเจ้าที่ได้แทงมังกรตัวนั้นทะลุ 그 거만한 마음을 하나님이 다 찔러서 죽여가지고 พระเจ้าได้ฆ่าจิตใจที่เย่อหยิ่ง 이제 더 이상 그 내 육체를 위해 살지 못하도록 나를 죽여놓고 พระเจ้าได้ฆ่าตัวผมให้ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังของตัวเองได้ 이제 예수님을 위해서 복음을 위해 살 수 있도록 만들어 놓았는 거라. ได้ทำให้สามารถใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐและเพื่อพระเยซู 이제 ได้ 더 이상 나를 위해서 살지 않도록 만들어 놓았는 ได้ 거예요. ทำให้ผมไม่สามารถใช้ชีวิตเพื่อตัวเองได้อีกต่อไป 하나님을 위해서 살도록 이미 만들어 놓았는 거예요. พระเจ้าได้สร้างให้พวกเราสามารถใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้าได้ครับ 그걸 믿으면 ถ้าเราเชื่อ 하나님의 종이 되는 거고 ก็จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 육신의 생각을 믿으면 แต่ถ้าเชื่อความคิดของเนื้อหนัง 사단의 종이 되어 사는 겁니다. ก็จะเป็นทาสของมารซาตานในการ 우리는 ใช้ 둘 ชีวิต 중에 하나의 길을 가는 것입니다. พวกเรามีแค่หนึ่งในสองทางนี้เท่านั้นครับ 여러분은 어떤 종이 되어서 살 것입니까? ทุกท่านจะใช้ชีวิตเป็นทาสของอะไรครับ 여러분 이런 걸 정확히 구분해 주시기를 바랍니다. อยากให้ทุกท่านแบ่งแยกสิ่งนี้อย่างชัดเจนนะครับ 오늘 말씀 여기까지만 วัน 하겠습니다. นี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 อ 드리겠습니다. ธิษฐานครับ 하나님 우리는 육체를 따라서 살았습니다. พระเจ้าพวกเราได้ใช้ชีวิตตามเนื้อหนังมา 그게 얼마나 더럽고 악한지를 전혀 모릅니다. พวกเราไม่รู้ค่ะว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그렇기 때문에 육체를 위해 살면서도 그 두려운 마음도 없고 ตอนที่เราใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังเราก็ไม่มีจิตใจที่รู้สึกกลัว 부끄러운 마음도 없습니다. และไม่มีใจที่รู้สึกอับอาย 그러나 하나님의 말씀 앞에 섰을 때 แต่ตอนที่เรายืนอยู่ต่อหน้าพระคำของพระเจ้า 하나님의 음성이 들립니다. ก็จะได้ยินเสียงพระคำของพระองค์ 그때 더 이상 육신의 소리를 듣고 따라갈 수 없습니다. ตอนนั้นเราไม่สามารถจะตามเสียงของเนื้อหนังได้ต่อไป 그러나 진짜 하나님의 음성이 들리면 แต่ตอนที่เราได้ยินเสียงของพระเจ้า 하나님의 음성을 따라갈 수 있습니다. เราสามารถตามเสียงของพระเจ้าไปได้ 그래서 우리 옛사람은 예수님과 함께 십자가에 죽었습니다. ตัวเก่าของพวกเราได้ตายบนไม้กางเขนร่วมกับพระเยซู 더 แล้ว 이상 육체를 위해 살지 않도록 만들어 놓았습니다. พระองค์ได้สร้างเราให้ไม่สามารถใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังอีกต่อไป 그러나 이제 새로운 피조물이 됐습니다. เราได้เป็นสิ่งสร้างใหม่เรียบร้อยแล้ว 하나님이 우리를 진짜 구원해 주셨고 พระองค์ได้ช่วยกู้เราให้รอด 하나님의 아들을 나를 대신해서 죽게 했습니다. ให้พระบุตรของพระองค์ได้ตายแทนพวกเรา 그 예수님의 사랑을 안다면 ถ้าเกิดว่ารู้ถึงความรักของพระเย 더 ซู 이상 육체의 종이도 살 수 없습니다. เราจะไม่สามารถใช้ชีวิตเป็นทาสของเนื้อหนังได้ 그 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระองค์ครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำกับเราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아. อาเมน